สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัมภาษณ์นะคะรายการสัมภาษณ์ค่ะที่จะพาคุยถึงบทสรุปหลายๆพาร์ทที่น่าสนใจของแขกรับเชิญนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราชวนกันคุยกันถึง7พาร์ทที่เกี่ยวกับความรู้สึกดีๆนะคะและนี่ก็คือสัมภาษณ์ of ไบร์ท วชิรวิทย์ค่ะสวัสดีครับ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 อย่างที่บอกว่าวันนี้พิเศษมากก็คือ7พาร์ทไปเลยสำหรับคุณเสร็จ7พาร์ทนี่มาจากไหนมาจากสวรรค์ชั้น7เวลาคนเราเวลารู้สึกดีมากๆเลยค่ะเราจะพูดว่าเฮ้ยมันเหมือนความรู้สึกเราเหมือนอยู่บนสวรรค์ชั้น7เลยล่ะเพราะว่าตามหลักพุทธศาสนาของเราเนี่ยสวรรค์เนี่ยมันมีแค่6ชั้นการที่เราบอกว่าเราอยู่ชั้น7เนี่ยมันแปลว่าคือเราบียอนมากเรามีความสุขมากๆซึ่งมันก็ล้อไปกับความหมายของCloud9 Entertainment ใช่ไหมคะใช่ครับถูกต้องไหมคะใช่ครับก็คือทะลุก้อนเมฆไปเลยอะไรอย่างนั้นอะไรแบบนั้นน่าจะความหมายคล้ายๆกันโอเคเริ่มต้นสวรรค์ชั้นแรกกันก่อนก็คือชีวิตวัยเด็กเราย้อนไม่ไกลไหมไม่ไกลนิดหน่อยก็คือก็ไกลอยู่คร่าวๆค่ะว่าถ้าเราคิดถึงภาพเด็กชายวชิรวิทย์ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรคือความสุขหรือว่าโมเมนต์ที่ใบนึกถึงบ้างคะคือเด็กๆจริงๆหน้าที่หลักเราคือเรียนหนังสือแต่ผมจะชอบเวลาที่ผมได้แบบหลังเลิกผมจะเป็นคนเฝ้ารอคอยหลังเลิกเรียนกิจกรรมหลังเลิกเรียนของผมจะเป็นความสุขของผมทั้งหมดอันนั้นคือสวรรค์ชั้น7ของเราเช่นแบบว่าผมชอบเตะฟุตบอลมากๆครับวิ่งเล่นเด็กเลยเราชอบวิ่งเล่นแบบว่าหลังเลิกเรียนเราจะไปวิ่งไล่จับหรือเราจะไปเล่นกระต่ายขาเดียวอะไรก็ไม่รู้พวกนั้นคือความสุขโตขึ้นมาหน่อยเริ่มแบบป.2 ป.3 ก็จะมีเตะฟุตบอลเข้ามาเตะฟุตบอลกับคุณลุงเตะแถวบ้านอะไรเงี้ยตัวเล็กๆก็เปี๊ยกก็วิ่งไปเตะเขาหรือว่าเริ่มโตขึ้นมาอีกนิดนึงช่วงแบบเริ่มป.3 ป.4 ก็จะเป็นแบบซ้อมดนตรีเรียนดนตรีแล้วคือทุกอย่างจะเกิดขึ้นหลังเลิกเรียนหรือว่าแบบเสาร์อาทิตย์ก็ตามอะไรเงี้ยครับผมก็คืออย่างถ้าเราอยู่ในตารางเรียนเนี่ยอาจจะแค่6ชั้นแต่เรากิ่งดังปุ๊บเลิกเรียนปั๊บสวรรค์ชั้น7ทันทีอะไรอย่างนั้นใช่คือแต่ว่าเหมือนกันนึกถึงตัวเองแบบตอนเด็กๆก็คือผมว่าเด็กทุกคนแหละหรือเปล่านะหรืออาจจะมีเด็กที่ชอบเรียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจซื้อยำมาม่าออกไปแบบซื้อรูปดาราหลังโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือสวรรค์ชั้น7สุดๆอ่านการ์ตูนเล่นเกมก็ตามเลยอันนี้คือความสุขของผมแต่ว่าก็นึกย้อนไปก็โอเคแบบเราไม่ได้รู้สึกว่าตรงไหนที่เราอยากลืมมันไปไม่มีครับไม่มีเลยถ้าอยากทำอะไรมากขึ้นก็คงอยากจะเล่นให้มากกว่านี้มั้งครับรู้สึกว่าเรียนเยอะไปด้วยซ้ำก็น่าจะดีเหมือนกันถ้าเล่นมากกว่านี้เราอาจจะได้เรียนรู้อะไรในอีกพาร์ทนึงของชีวิตมากกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะผมเรียนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเราเรียนเช้าถึงเย็นบางวันเราไปเรียนพิเศษต่อตอนเย็นวันเสาร์เราเรียนพิเศษอีกอะไรเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่าถ้าได้ซ้อมดนตรีมากกว่านี้หรือว่าถ้าเรามีเวลาแบบไปวิ่งเตะบอลมากกว่านี้ตอนนี้อาจจะเตะบอลเก่งกว่านี้อะไรหรือว่าเป็นอะไรอย่างนั้นครับก่อนที่จะไปสวรรค์ชั้นต่อไปค่ะเวลาเรานึกถึงช่วงเวลาวัยเด็กหรือเรื่องราวที่ไบร์ทเล่าให้เราฟังอย่างเงี้ยมันสำคัญหรือว่ามันทำงานมีผลต่อเนื่องกับเรายังไงบ้างอะคะสำคัญนะคือผมจะเล่างี้ให้ฟังแล้วกันคือชีวิตผมเหมือนถูกแบ่งออกเป็น2พาร์ทครับตอนเด็กคือผมโตมากับแม่ผมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ผมก็จะมีคุณลุงที่เป็นเหมือนพ่อของผมเรียกเป็นพ่อเลยคือแม่ผมก็จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกนั่นก็คือการเรียนการศึกษาอยากให้เราโตมาทำอาชีพที่มั่นคงแม่ผมก็เรียนอย่างเดียวเลยเรียนใบเรียนในพิเศษแต่ลุงผมเป็นนักดนตรีครับลุงผมสอนดนตรีลุงผมเป็นนักฟุตบอลผมรู้สึกว่าถ้าผมขาดลุงผมไปผมอาจจะไม่ได้โตมาเป็นใบคนนี้ผมอาจจะเกิดเขาเรียกอะไรผมรู้สึกผมจะเครียดกว่านี้จริงๆผมไม่ได้บอกว่าผมเข้าใจผมรู้ว่าแม่ผมรักผมมากๆแต่ผมก็รู้สึกว่าผมเรียนเยอะไปยังโชคดีที่ลุงพาผมมาทำอะไรอย่างอื่นบ้างเพราะถ้าไม่มีลุงคือผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่มีอะไรเลยในชีวิตนอกจากการเรียนในตอนเด็กค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆที่ผมได้รู้จักกีฬาได้รู้จักอาร์ตได้ผ่อนคลายอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณกับกิจกรรมในช่วงวัยเด็กโอเคไปกันที่ส่วนชั้นต่อไปอย่างที่บอกว่าวันนี้เรามีให้ใบถึง7ชั้น7พาร์ทครับโอเคพาร์ทนี้น่าจะเป็นพาร์ทที่คิดว่าใบน่าจะตอบคำถามบ่อยแล้วแหละนั่นก็คือการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงการได้เล่นซีรีส์ขั้นกูแล้วก็การได้เจอเพื่อนในวงการบันเทิงหลายคนเนี้ยค่ะ
เช่นเดียวกันย้อนกลับไปนึกถึงสวรรค์ชั้นนี้ชั้นที่2ของเราการเข้ามาสู่ในวงการบันเทิงมีโมเมนต์อะไรที่แบบรู้สึกว่ามีความสุขนึกย้อนไปทีไรก็ยิ้มตลอดกับสิ่งนี้ค่ะสำหรับผมว่าตั้งแต่วันแรกเลยคือผมเข้ามาทำงานตั้งแต่อายุ14ครับ14ผมเริ่มเข้ามาในวงการจากรายการ Strawberry Cupcake Strawberry Cheesecake จริงๆเวลาผมมีความสิ่งที่ผมมีความสุขตลอดทุกครั้งคือเวลาผมแคสอะไรสักอย่างผ่านครับหมายถึงว่าเราจะเข้ามาทำงาน Strawberry เราก็ต้องแคสถูกไหมครับต้องแข่งขันในช่วงวัย14ถึง16 17อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการแคสโฆษณาแคสการถ่ายแบบเดินแบบหรือว่าทำรายการเป็นหลักซึ่งมีความสุขทุกครั้งที่เราได้รับเลือกการแคสโฆษณาตัวนึงเขาเลือกคนเดียวอาจจะเลือกจาก100คนการแคสหนังเรื่องนึงอาจจะเลือกจาก150คนหรืออะไรเงี้ยหมายถึงว่าการที่เราได้เป็นคนถูกเลือกหรือการที่เราได้งานชิ้นนั้นนะครับเรามีความสุขมากๆคือสมมุติว่าแค่โมเดลลิ่งโทรมาบอกเอ้ยเข้ารอบ3คนนะเอาแล้วลุ้นแล้วกูได้งานไปว่าเงินด้วยนะตอนนั้นหมายถึงว่านั่นคือโมเมนต์ที่มีความสุขตอนที่แบบลูกค้าคอนเฟิร์มนะอย่างเงี้ยแบบโอ้โหเราแบบเราดีใจอันนั้นคือโมเมนต์ที่มีความสุขมากๆเหมือนเป็นผู้ชนะและได้รับการเลือกเช่นกันในวันที่ไม่ได้ถูกเลือกหรือว่าวันที่แพ้บ้างแพ้เยอะเลย เป็นยังไงบ้างก็ทำต่อครับผมรู้สึกว่ามันมีแคสงานทุกอาทิตย์เลยครับอาทิตย์นึงผมนั่งรถเข้ามาในกรุงเทพผมอยู่นครปฐมเนาะนั่งรถตู้มาต่อรถเมล์แคสงานวันนึงเราจะไม่สามารถมาแคสงานเดียวได้ครับผมแคสทุกงานที่ผมตรงโจทย์เขาครับอายุเท่านี้เพศชายอะไรไม่รู้อะอะไรตรงได้ผมเข้ามาแล้วผมต้องแคสให้หมดเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะชนะทุกงานครับเขาแข่งกัน40คน50คนเอาคนเดียวคุณชนะทุกงานคุณต้องบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเพราะฉะนั้นคือมันเป็นเรื่องปกติมันมีเหตุผลมากมายบางทีลูกค้าอาจจะแค่ไม่ชอบเสื้อผ้าที่คุณใส่มาหรือบางทีคุณอาจจะได้งานเพราะว่าที่เขารอบ3คนเขารู้สึกว่าฟันคุณสวยอะไรมัน whatever มากคือผมมีโอกาสได้คุยกับโมเดลลิ่งคือมันไม่ได้ทำให้ความมั่นใจเราน้อยลงแต่ผมรู้สึกมันก็แค่เราไม่ได้ถูกเลือกไม่เหมาะกับงานนี้เฉยๆซึ่งถ้าแค่เล่าให้ฟังงานแรกที่ผมได้คืองานที่ประมาณ30กว่าผมแค่30กว่างานแรกผมไม่ได้เลยสักงานเดียวแต่ระหว่างทาง1ถึง29ใบก็เข้าใจมันเลยเหรอคะหรือว่าผมเข้าใจ1คือผมรู้ตัวว่าผมไม่ได้แล้วผมเข้าไปเขาบอกกินให้อร่อยซิอย่างเงี้ยกินให้อร่อยคือกินไงครับพี่ไหนดื่มแล้วสดชื่นอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเราทำไม่ได้อยู่แล้วอ่ะคือแต่ว่าทุกครั้งที่เราเข้าไปทำเราจะได้รับคอมเมนต์บวกกับความมั่นใจหมายถึงว่าแรกๆก็แค่บ้าบอกคนอะไรกินน้ำอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราไม่เข้าใจแต่ก่อนผมไม่ได้เลยผมแบบสมมติพี่ครับโจทย์คือดื่มเครื่องดื่มกระป๋องนี้ให้อร่อยที่สุดให้ดูสดชื่นที่สุดสมมติเขาเลยแบบเราต้องเริ่มต้นด้วยสายตาก่อนแบบมันเราตกหลุมรักน้ำกระป๋องนี้มาอะไรเงี้ยเหมือนเขาต้องการสิ่งนี้ซึ่งไม่มีใครกินน้ำอย่างนี้ในชีวิตโอเคแต่ว่านั่นคือศาสตร์ของโฆษณาคือมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็พอวันนึงพอเราจับจุดได้มันก็ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเป็นพวกที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีมั้งไม่ได้รู้สึกท้ออะไรที่มันจะไม่ได้ไปเรื่อยรู้สึกแค่ว่าก็เอาใหม่ไม่ได้มีเราไม่ได้เสียอะไรเสียแค่ค่ารถแล้วเวลา move on เร็วจากความผิดหวังเป็นคน move on เร็วครับโอเคค่ะนั่นคือช่วงที่ยังเป็นเขาเรียกว่าจูเนียร์ในสวรรค์ชั้นนี้เนาะพอขยับขึ้นมาได้เล่นซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะนึกย้อนไปมีโมเมนต์ไหนที่โอ้โหแบบมันยอดเยี่ยมว่ะตอนนั้นเราเข้ามาชมครับไม่ว่าจะจากคนที่ร่วมเล่นด้วยกับเราหรือว่าพี่ทีมงานหรือว่าคนที่ได้ดูผลงานของเราก็ตามอะไรเงี้ยมันทุกคนชอบเลยแหละผมว่าทุกคนชอบคำชมแล้วพอได้รับคำชมมันก็เป็นความสุขอย่างนึงในตอนการแสดงอะไรเงี้ยมันจะมีความต่างกันนิดหน่อยเนาะพอเราเข้ามาทำงานแล้วเข้ามาเล่นแล้วแบบไม่ต้องไปคัดเลือกแข่งกับทุกวันนี้ก็ต้องแข่งนะแต่ว่าระหว่างทางที่เราเล่นซีรีส์อยู่เงี้ยคือเราอาจจะไม่ได้แบบเพอร์เฟกต์ในทุกวันเราอาจจะเล่นไม่ได้ในเล่นไม่ได้ดีในทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใบหลุดออกจากวังวนหรือว่าความรู้สึกที่มันแบบจมเหล่านั้นออกมายังไงณวันนี้แก้ปัญหาด้วยการทำให้ดีที่สุดเราเคย
เล่นไม่ได้แล้วดูตัวเองก็ไม่อยากดูรู้ว่าเล่นไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะซัฟเฟอร์มากๆถ้าณวันนั้นเราไม่ได้ทำเต็มที่ฉันไม่ได้อ่านบทเมื่อคืนมึงเล่นเกมมึงตื่นถ่ายแล้วมึงก็อดหลับอดนอนไปถ่ายผมจะซัฟเฟอร์มากๆถ้าเกิดว่าผมเล่นไม่ดีเพราะสิ่งนั้นแต่ณวันนี้วันที่เรารับผิดชอบตัวเองได้มากขึ้นเราทำกันบ้านไปอย่างเต็มที่แล้วก็กูเล่นไม่ได้ให้กูทำไงมันรู้สึกว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่เราจัดการได้แล้วอะไรเงี้ยถ้ามันยังไม่ดีก็บอกเราแล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อพัฒนากันต่อผมยอมรับว่าไม่ใช่ทุกๆซีนหรือทุกๆวันที่เราทำได้อย่างที่ผู้กำกับต้องการหรืออย่างที่ตัวเองต้องการแต่ว่าผมทำเต็มที่แล้วอ่ะผมให้หมดแล้วผมทำได้เท่านี้แต่เดี๋ยวผมจะเก่งขึ้นแต่ว่าวันนี้ผมได้แค่นี้พี่เฮ้ยแต่ว่าดีนะมันจริงใจดีมันซื่อสัตย์ต่อทุกคนดีถ้าเราเริ่มคิดกันแบบนี้อะไรเงี้ยวันนี้เราอาจจะแก้ไขแบบที่ไบร์ทบอกเนาะก็คือช่างแม่งอ่ะแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราทำมันดีที่สุดในเวอร์ในเวอร์ชันณวันนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนแต่ก่อนหน้านั้นใช่ไหมโอเคแต่ก่อนหน้านั้นนะคะมันไบร์ทใช้วิธีอะไรในการเข้าใจมันมากกว่ามันอาจจะไม่ใช่วิธีที่แบบเฮลตี้มากๆดีมากๆแต่ว่ามันก็เป็นเลิร์นนิ่งของเราอะเนาะผมไม่ได้เข้าใจด้วยในวันนั้นผมว่าผมหนีปัญหาบางทีผมก็หลับใส่เลยหมายถึงว่าแค่ไม่อยากตื่นหรือไม่อยากมีสติที่จะคิดถึงมันนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเรื่องที่เราไม่เข้าใจเรื่องที่เราแก้ปัญหามันไม่ได้แล้วเราเอามันออกไม่ได้อะไรเงี้ยหนีก่อนอันนั้นคือสิ่งที่เราเคยทำแต่ณวันนี้มันคือแต่ผมรู้สึกว่าแต่พอผมทำทุกอย่างแบบใส่เต็มผมไม่ได้เสียใจเพราะให้หมดแล้วใช่อย่างที่บอกว่าถ้านึกย้อนไปในช่วงสวรรค์ชั้นนี้เนาะก็คือความสุขก็คือการได้รับคำชมโดยเฉพาะวันที่เราตั้งใจมากๆแล้วแม่งมีคนชมเราอะแม่งรู้สึกดีมากๆเลยค่ะคิดว่าเราเสพติดคำชมไหมก็ยังเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นคำชมจากคนอื่นหรือคำชมจากตัวเองก็ตามมัน drive เรานะหมายถึงว่าผมว่าทุกคนก็อยากให้คนเห็นว่าเราทำแล้วมันคือคุณค่านะพอเราเอาตัวเองเขาเรียกอะไรงานไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่างานเป็นคุณค่าหลักอย่างหนึ่งในชีวิตผมแล้วก็การทำงานได้ดีมันก็คือทำให้ชีวิตผมมีคุณค่าขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนต้องการคุณค่าในตัวเองทำไมเราถึงจะไม่เสพติดคำชมแต่ว่ามันคือการเสพติดในทางที่เราไม่ได้อยากจะเตะขาใครเพื่อให้เราดีหรือว่าเราไม่ได้ต้องทำใครเดือดร้อนเพื่อดีแต่มันคือการที่ผมแข่งกับตัวเองเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมานั่นคือคุณค่าในคำชมชมตัวเองบ่อยไหมคะบ่อยครับผมเดินผ่านกระจกวันนี้สุดหล่อผมก็เดินผ่านไปอะไรก็ตามหมายถึงว่าหรือแบบเก่งมากวชิรวิทย์เนี่ยถามทีมงานผมได้เลยผมวันนี้ผมลงมาทำงานเสร็จมาเจอเพื่อนแล้วว่ะจริงๆมันผมว่ามันโอเคครับทำไมอ่ะทำดีก็ต้องชมผมลงมาเก่งมากชิรวิทย์วันนี้แม่งสุดยอดผมเฮ้ยมันเจ๋งนะวิธีนี้ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีใครรักฉันเลยชมตัวเองก่อนเว้ยได้แน่นอนครับมันไปต่อได้จะทำต่อไปครับเอาจริงมันทำให้รู้สึกว่าไม่มีใครรู้จักเราได้มากกว่าตัวเราเองแน่นอนครับเนาะแน่นอนใครจะอยู่กับเรามากกว่าเราอยู่กับตัวเองใช่ไหมใช่ครับเรารู้หมดว่าไอ้นี่แม่งนิสัยยังไงนี่อยากจะทำอะไรช่วงนี้ตอนนี้แบบไอ้นี่น่าจะขี้เกียจแล้วไอ้นี่ก็คือตัวเราเองเนาะอะไรเงี้ยใช่ครับถ้าเราเป็นคนสังเกตตัวเองนะไม่สังเกตตัวเองบ่อยฮะเพิ่งเริ่มครับเริ่มมาพักนึงแล้วเหมือนกันอะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้เรากลับมามองตัวเองบ่อยขึ้นผมว่าผมไม่ได้แค่ตัวเองปกติผมไม่มองเลยครับหมายถึงว่าเป็นคนแบบวิทยาศาสตร์มากๆสนแต่ผลลัพธ์สนแต่งานแต่ไม่เคยลึกซึ้งเรื่องมนุษย์หรืออิโมชันอะไรทั้งนั้นแต่ว่าช่วงหลังที่เรียนการแสดงมากขึ้นต้องเข้าใจตัวละครมากขึ้นหรืออ่านอะไรที่มันเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือว่า MBTI อะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นวิเคราะห์ตัวเองมากขึ้นแล้วก็สังเกตตัวเองมากขึ้นคือการบ้านหนึ่งที่ครูสอนการแสดงสั่งให้ผมทำคือแบบไบร์ทจะแสดงอารมณ์ได้ยังไงถ้าไบร์ทไม่รู้เลยว่าตัวเองรู้สึกอะไรอยู่ทุกอย่างมันต้องมาจาก example ของตัวเองผมเลยเริ่มสังเกตตัวเองมากขึ้นซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นไม่ในช่วงไม่ถึง2ปีเลยครับปี2ปีที่ผมเพิ่งจะเริ่มแบบมองคนอื่นมากขึ้นและมองตัวเองมากขึ้นแต่ดีเนาะพอเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเราซีกับ
และยอมรับตัวเองขึ้นซีกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็เราจัดการกับตัวเองได้ดีขึ้นโอเคครับคือที่มีอย่างนึงในวงการบันเทิงที่ผมมีความสุขคือการที่เราได้ทำงานที่เราแฮปปี้และงานที่รักหมายถึงว่าชิ้นงานที่เราชอบหรือสไตล์งานที่เราชอบอะไรเงี้ยอย่างเช่นผมชอบรายการท่องเที่ยวมากเลยครับรายการที่ผมเคยทำชื่อรายการโตแล้วเป็นแบบแก๊งเด็กผู้ชายไปเที่ยวกันผมโคตรชอบเลยเป็นงานที่แบบเหมือนคนจ้างให้เราไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวให้หน่อยดิให้ตังค์ด้วยรออะไรล่ะครับใช่มันคืออันนั้นคืองานในวงการที่มีความสุขได้อยู่กับเพื่อนได้อยู่กับทีมที่เราแฮปปี้ทำกิจกรรมที่เราแฮปปี้ในมูดแอนด์โทนที่เราแฮปปี้อะไรเงี้ยมันให้อะไรผมเยอะมากๆสำหรับงานพวกนั้นยังมีความสุขระหว่างทางที่เกิดขึ้นอะไรอีกบ้างค่ะเพราะว่าการเข้าวงการบันเทิงก็เท่ากับเจอคนในวงการบันเทิงที่มันอาจจะแบบเราไม่รู้เลยว่าพวกเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้มาเจอจริงๆมิตรภาพที่มันเกิดขึ้นมีอะไรดีๆแชร์บ้างไหมคะผมชอบณวันที่ผมเป็นโนวันมากกว่าจริงๆตอนที่เด็กๆก็ไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนหลายกลุ่มคือย้ายโรงเรียนบ่อยมีเพื่อนในวงการทำงานเร็วเพื่อนที่ทำงานกับเที่ยวกลางคืนก็เที่ยวมีเพื่อนเที่ยวกลางคืนอีกกลุ่มนึงแบบรู้จักคนเยอะแยะไปหมดแต่เราไม่เคยรู้สึกว่าเราบีลองกลุ่มไหนเลยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกผมกับแฟนคลับเป็นกลุ่มเดียวกันเราได้คนเพิ่มมากลุ่มนึงซึ่งเป็นกลุ่มที่แบบโคตรเพียวและโคตรซัพพอร์ตทีฟแล้วแบบมันฟูลฟิลผมมากๆปีนี้ใบอายุเท่าไหร่นะคะกำลังจะ26ครับ26ใบเชื่อเรื่องเบญจเพสมั้ยคะหมายถึง25ปีนี้ใช่มั้ยใช่ก็คือผมอะชีวิตผมมีเรื่องวุ่นวายทุกปีเลยครับผมไม่เชื่อว่าผมไม่เคยเชื่อตอนผมอายุเข้า25ผมไม่เชื่อว่าปีนี้จะแย่กว่าปีที่แล้วเหมือนเดิมแหละมันก็ต้องมีเรื่องแล้วผมก็ไม่เชื่อผมอายุ26จะไม่เกิดเรื่องเหมือนปีนี้เรื่องพร้อมเกิดทุกปีครับเราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเข้าใจได้เวลาเราเหมือนช่วงเปลี่ยนผ่านปีหรือว่าวันเกิดเลยอะไรเงี้ยเราก็จะมักจะแบบขอให้มีความสุขขอให้ปีหน้าไม่เจอสิ่งนู้นสิ่งนี้แต่ว่าไบเองบอกเลยว่าเชื่อแม่งก็เกิดแบบนี้ทุกปีวนไปผมไม่เคยขอให้อะไรราบรื่นเลยเพราะมันไม่มีวันราบรื่นครับยิ่งผมอยากจะทำอะไรที่คิดในหัวอุปสรรคเยอะแยะแน่นอน1,000,000%แต่ว่าสิ่งที่บอกกับตัวเองคือจงมีความสุขกับทุกโมเมนต์ให้ได้ผมว่าคีย์มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่เจอคีย์แม่งคือว่าในหัวเรามองมันยังไงเราจะอยู่กับมันยังไงมากกว่าซึ่งณวันนี้ก็พยายามจะเป็นคนแบบนั้นอยู่ใช่ครับพยายามครับเป็นอันนั้นผมว่านั่นคือนิพพานเลยครับใช่แต่ว่ารู้นะว่าต้องเป็นยังไงแต่ว่าทำไม่ได้หรอกแต่ก็รู้ direction ว่าอ๋อคือจะขึ้นจะลงจะอะไรความสุขมันอยู่ข้างในคุณก็เป็นคนเก่งคนนึงนะครับผมคิดเยอะครับคือนั่งฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้25 26มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเอาเข้าจริงชีวิตเรากับชีวิตไบหรือว่าชีวิตไบกับชีวิตคนอื่นมันก็ยากคนละแบบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคครับก็หลายๆอย่างก็น่าจะทำแบบไบได้บ้างเช่นเดียวกันไบก็อาจจะอยากจะทำแบบคนอื่นได้บ้างถูกต้องไหมโอเคไปที่สวรรค์ชั้นต่อไปจริงๆมีพูดมาหน่อยแล้วแหละก็คือเรื่องความรู้สึกดีๆของเพื่อนของแฟนคลับโดยเฉพาะแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ไบรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เราเป็นเพื่อนซีกันแล้วเราเป็นก้อนเดียวกันแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลานึกถึงโมเมนต์ที่เกี่ยวข้องกับแฟนคลับอะไรเงี้ยมีอะไรที่มันสุขใจมากๆงานเราทำเพื่อความบันเทิงนะแค่เขาบอกว่าเขาบันเทิงกับผลงานผมโอเคแฮปปี้1แต่แฮปปี้กว่านั้น2คือถ้าเขาเดินมาแล้วบอกว่าเขาเห็นสิ่งที่ผมทำเห็นความพยายามของผมหรือความตั้งใจของผมแล้วมันทำให้เขาแบบฉันก็จะไปตั้งใจทำอะไรในชีวิตของฉันเหมือนกันมันเป็นเพื่อนมันเป็น environment ที่ดีเป็นเพื่อนที่เหมือนเติม passion ให้กันและกันอันนั้นมันทำให้ผมรู้สึกว่างานผมมีคุณค่ามากกว่าแค่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะหรือว่าจะเป็นในวันที่คุณบอกว่าวันนี้ไม่มีอะไรดีในชีวิตแต่เห็นเธอลงรูปแล้วแบบอะไรก็มีเรื่องดีๆบ้างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขของผมไม่ได้มองว่าชีวิตผมแค่ลองทำกินเพื่อบันเทิงแต่มันคือก็อาจจะเป็นความสุขไม่กี่อย่างในชีวิตเขาก็ได้เขาอาจจะมีรอยยิ้มได้เพราะงานของเราอันนี้คือโคตรความสุขในการทำงานนี่คือ privilege ของอาชีพ artist แล้วก็ชอบเวลาเขาคือผมชอบผมมี passion ใน music อะไรเงี้ยแล้วก็ชอบเวลาที่ได้ยินคนร้องเพลงตัวเองดังๆอันนั้นคือความสุขมากๆชอบเล่นคอนเสิร์ตแต่ติดคอนเสิร์ตมากคอนเสิร์ตแบบคอนเสิร์ตคือเหมือน
คือ addict ครับคือชอบการขึ้นเวทีชอบการ enjoy ไปกับผู้คนชอบที่คนรักในงานของเราการแสดงดีครับภาพยนตร์ดีแต่นั่นไม่ใช่เรา 100% นั่นไม่ใช่ตัวเราด้วยซ้ำและเราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของมันแต่เพลงคือทั้งหมดของผมอันนั้นคือผมให้เขา 100% ของผมถ้าเขา enjoy กับมันผมโคตร appreciate นั่นคือความสุขของผมไปที่สวรรค์ชั้นต่อไปจริงๆก็มีพูดมาหน่อยละก็คือเรื่องเพลงเนาะครับเรื่องเพลงเป็นยังไงคะต่อจากนี้จะลุยเต็มที่ครับจริงๆแบบมีอะไรสนุกๆที่กำลังทำงานกันอยู่เยอะมากๆครับปีหน้าจะเป็นปีที่น่าตื่นเต้นสุดๆแล้วก็เป็นปีที่ผมจะได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำแต่ว่าผมกำลัง enjoy กับมันมากๆผมรู้สึกกลับมาเกิดใหม่อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเพลงทำให้เรารู้สึกแบบเกิดใหม่รีเบิร์ธอีกครั้งในวงการเพลงผมเหมือนเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งสำหรับผมที่รู้สึกว่ามี potential ที่อาจจะทำได้หมายถึงว่าแต่ว่ามันกลับมาอยู่จุดสตาร์ทใหม่แล้วมันแบบน่าสนุกมากๆเลยที่แบบว่าเหมือนเราเริ่มสตาร์ทในแบบที่เรามีไอเทมอยู่ประมาณนึงครับมันไม่ได้เริ่มเหมือนตอนผมเข้ามาในวงการแต่นี่มันเป็นแบบการเริ่มเส้นทางอาชีพใหม่แต่เราเริ่มแบบมีความรู้มากขึ้นเรามีทุนเรามีทีมเรามีคอนเนคชั่นเรามีแพชชั่นมันเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบมีของอยู่ในมือซึ่งมันสนุกมากตอนนี้อะไรเงี้ยครับแล้วงานเพลงเป็นงานที่คุณทำคนเดียวได้หมายถึงว่าทำคนเดียวคือไม่ใช่หมายถึงไม่มีทีมนะหมายถึงทำคนเดียวคือทุกอย่างแบบ selected by you music style lyrics team music video like promoting ทุกอย่างคุณเซตเองได้หมดมันอยู่ในอย่างใจชอบได้เลยพร้อมกับต้นทุนที่มีมันน่าสนุกมากๆกับการทำเรื่องเพลงดังนั้นขั้นตอนในการทำเพลงขั้นตอนไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าโหมันสนุกมันสุดจัดเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยสนุกหมดเลยครับผมว่าตั้งแต่แบบเริ่มไอเดียมันสนุกไปหมดยันต้นทางถึงปลายทางคือผมมีความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าผมอยากเป็นนักดนตรีอยู่แล้วแต่มันเป็นความฝันแบบลมๆแรงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่ายังไงการเรียนก็คืออาชีพที่มั่นคงเราไม่เคยคิดว่าศิลปะจะเลี้ยงดูเราได้ต่อให้ฉันรักดนตรีแค่ไหนก็ตามฉันก็ต้องไปเป็นวิศวะหรือเป็นหมอแต่มันเป็นความฝันที่ซ่อนอยู่ข้างในลึกๆแต่วันนี้มันเป็นจริงว่ะแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในมือที่จะทำได้ตอนนี้ด้วยแล้วแบบมันเหมือน living in dream ครับค่ะคือหมายถึงว่าผมเคยผมอยากจะเป็นวิศวะแล้วก็เสาร์ที่ผมอาจจะแบบแคสงานเล่นร้านเหล้าสมมติผมรู้สึกว่าใน1 อาทิตย์ผมมีความสุขน่าจะมีความสุขที่สุดตอนที่เล่นที่ร้านเหล้าแต่ณวันนี้เหมือนผมได้เล่นอะไรก็ได้ทุกวันทำเพลงเองมันมีความสุขมากกว่าความสุขที่สุดในสิ่งที่เราคิดในหัวตอนเด็กอีกมันเลยทำให้เรามีแรงที่จะทำงานมากๆโอเคเพลงแบบไหนที่ไบชอบฟังอย่างนี้ดีกว่าจริงๆฟังเพลงเยอะมากเลยครับโตมากับเพลงร็อกโตมากับเพลงป๊อปเด็กๆเราฟังกับเพลงไทยฟังตามลุงเห็นเหล็กไฟโอไลน์โปรเจกต์ซันตาน่าอีริคแคลปตันแต่เด็กต่อฟังตามลุงโตขึ้นมาหน่อยนึงเริ่มเข้าสู่กุหลาบเต็มอุดมเริ่มรู้จักเพลงไทยมากขึ้นมันเริ่มมีแบบ fucking hero มันมีสครับมันมีอะไรเงี้ยเข้ามา YouTube เริ่มเน็ตเริ่มเร็วแล้วบ้านเราเน็ตเริ่มเร็ว YouTube เข้ามาเริ่มฟังเพลงหลากหลายขึ้นเริ่มรู้จักเพลงสากลนู่นนี่นั่นหูก็กว้างขึ้นพอได้มามีเพื่อนที่อยู่ในวงการดนตรีเขาก็เอาอาหารดีๆมาให้เราอีกเขาก็แบบเฮ้ยมึงอยากทำเพลงดีมึงต้องกินของดีๆก่อนมันก็เริ่มเอาพวกแบบ R&B ลึกๆมาให้ผมเอาเพลงเกาหลีเอาเพลงอะไรมาให้เราฟังเราก็ได้ฟังคือผมฟังเพลงมาเยอะมากเป็นคนฟังเพลงเยอะมากๆอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยตอนนี้คือมิวสิกที่ชอบคือมันน่าจะมีความมิกซ์มากๆมันฟังได้หลากหลายแต่ว่าผมแค่ไม่ได้ฟังอะไรสุดทางคือไม่ได้ฟังล็อกแบบล็อกที่สุดก็ไม่ฟังป๊อปจ๋าเลยก็ไม่ฟังแจ๊สจ๋าผมก็ไม่ฟัง R&B แบบลึกๆเลยผมก็ไม่ฟังผมจะฟังอะไรที่มันแบบเหมือนมีความผสมผสานแล้วอยู่ตรงกลางมากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาทำดนตรีทำอะไรมันจะแบบเวลาคนถามผมว่าแบบเป็นศิลปินอะไรผมตอบไม่ถูกเพราะว่าผมจะเริ่มจากเรื่องราวและ art direction ก่อนแล้วผมค่อยเอาเสียงเติมเข้าไปแต่ว่าเสียงแบบไหนที่มันเหมาะสมตอบไม่ได้เหมือนกันแต่ทุกอย่างเป็นแบบที่ผมเป็นคือสิ่งที่ผมชอบนะอะไรมันเป็นเรื่องนั้นมากกว่าขอชื่อเพลงของคนอื่นสักเพลง2เพลงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเชี่ยเพลงนี้มันมีความสุขเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยว่ะเท่าที่นึกออกตอนเนี้ย
ผมชอบ The Weeknd ครับผมชอบแฟรงก์ โอเชียนคืองานเขาแบบงานเขาเทคนิคอลมากหมายถึงว่าคนทำโคตรมีความรู้เลยแต่ฟังแล้วแต่มัน enjoy มันย่อยครับไม่ดูถูกคนดูแล้วทุกอย่างมันถูกจัดวางอย่างเหมาะสมและมินิมอลไม่ถมคือรู้ว่าเก่งมากแต่ทำแค่เนี้ยแล้วมันพอแล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าพวกเนี้ยคือแบบว่ายิ่งคือมันสนุกอย่างเนี้ย enjoy music 1และได้ยิน process 2คนพวกเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบโหมันเหมือนบูชาหรือว่าผมชอบมีศิลปินอยู่อันนึงเป็นแบบอัลบั้มที่ผมชอบเปิดฟังบ่อยเวลาที่ผมแบบชิลมากๆศิลปินคนนั้นชื่อ50 Thieves เป็นแบบ53โจรนะครับมันจะมีอัลบั้มนึงผมจำชื่ออัลบั้มไม่ได้เป็นปกสีเหลืองๆแล้วก็มีเป็นแบบแท่งแก้วแบบดูไซไฟผมจะเป็นคนชอบซาวด์ที่มันมีความโมเดิร์นมีความฟิวเจอร์นิดนึงอันนั้นก็คือเป็นบั้มที่แบบเปิดแล้วแบบ enjoy life มากๆอะไรเงี้ยใช่จะมีแบบแถวๆเนี้ยคือผมจะฟังจะหนักเวสเทิร์นกว่าหรือถ้าฟังโคเรียนจะฟังเป็นพวกโคเรียนฮิปฮอปโคเรียน R&B มากกว่าก็คือเป็นพวกโคเรียนเวสเทิร์นใช่แล้วแต่เป็นคนที่ได้ชอบฟัง black music อะไรเป็นคนชอบฟังเพลงดำๆเป็น black music ครับผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเช่นนั้นเวลาที่แบบเราได้ฟังเพลงที่มันแบบฟินมากๆรู้สึกดีมากๆไบร์ทเองจะเป็นยังไงคะก็นั่นผมจะมีแรงครับหมายถึงว่าพอแล้วผมถึงบอกว่าที่ผมทำเพลงอยู่ทุกวันเนี่ยคือผมอยากหาเพลงที่ผมแฮปปี้กับมันสุดๆจริงๆเพราะตอนนี้ผมยังไปไม่ถึงสิ่งที่ผมฟังผมอยากจะมีเพลงแบบที่ผมฟังแล้วแบบให้คนรู้สึกอย่างเงี้ยกับเพลงผมอ่ะณวันนี้มันยังไม่มีแต่ผมพยายามอยู่ผมพยายามศึกษาอยู่ผมพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ในทุกๆแง่เพื่อที่จะสร้างมาสเตอร์พีซแบบนั้นออกมาได้ไปถึงสวรรค์ชั้นต่อไปเท่าไหร่แล้วคะ5ป่ะ5เนาะโอเคงานglobal การ go inter อะไรเงี้ยค่ะพอนึกถึงสวรรค์ชั้นนี้มีเหตุการณ์อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์แบรนด์คอนเสิร์ตอะไรต่างๆนานานึกไปแล้วภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ทำมันที่สุดณวันนี้ครับผมมีโอกาสได้ไปทัวร์หลายประเทศแหละไทยเล่นต่างประเทศแล้วแต่ว่ามันยังเป็นแบบสำหรับผมมันยังอาจจะเป็นเพราะว่าตัวผมที่ทำอะไรหลายอย่างแฟนคลับที่อยากมาดูแฟนมีตติ้งต่างๆแต่ผมอยากจะเป็นคนสักคนหนึ่งที่คนกระหายที่จะมาฟังเพลงผมจริงๆหรือว่ามาเพื่อดูโชว์ผมจริงๆอยู่ในเฟสติวัลแล้วแบบคุณได้เป็นเฮดไลเนอร์คนแบบอยากซื้อมาดูคุณอ่ะหมายถึงว่าไม่ต้องชอบหน้าผมเลยก็ได้แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเพลงมึงดีแล้วกูต้องดูมึงแต่ไม่ต้องชอบผมเลยแบบในแง่ personal เลยแต่ผมอยากให้คนรักในอาร์ตที่ผมทำผมอยากได้สิ่งนั้นซึ่งแบบ long way to go โอเคครับคือความโชคดีคือผมมีความชื่นชอบในแฟชั่นเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสได้ทำแบรนด์แฟชั่นไลฟ์สไตล์ซึ่งตอนนี้คือแบบกลุ่มลูกค้าที่มันเป็นต่างประเทศก็โตขึ้นมากๆหมายถึงว่ามันแทบจะแบบเกือบครึ่งเป็นต่างชาติครึ่งเป็นไทยแล้วเราก็เอนจอยมากๆที่แบบได้เหมือนว่าเราเห็นโอกาสที่แบบมันจะโตขึ้นไปได้อีกมากๆในตลาดโลกอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีโอกาสได้คอลแลบกับล่าสุดผมเพิ่งคอลแลบกับดิสนีย์หรือว่าเรากำลังมีโอกาสได้ทำแบบป๊อปอัพในหลายๆหัวเมืองคือเรารู้สึกว่าโอ้โหพอมองตลาดไทยมันเขาเรียกอะไรตลาดไทยมันก็มีอะไรให้ทำประมาณนึงแต่พอมองทั้งโลกเราสนุกมากๆเราเห็นแบบโอกาสในการทำเราเอนจอยพอเราแบบยุคนี้นะหมายถึงว่าทุกอย่างมันคอนเนคกันหมดแล้วอะพอเรามองเห็นทั้งโลกมันน่าสนุกไปหมดอันนี้คือแฟชั่นหนึ่งหรือว่าในแง่ของงานบันเทิงในแง่ของตัวค่ายที่เป็นค่ายบันเทิงเองค่ายผมก็ตามอะไรเงี้ยคือทุกอย่างเป็นเกียรติของผมหมดเลยครับที่ได้ทำงานในระดับ international คือจับอะไรแล้วมันเป็นเรามองในสเกล international หมดอันนี้คือมันทำให้เรา drive ตัวเองมันทำให้เราไม่รู้สึกตันเรากลับรู้สึกบางคนถามผมว่าเอ้ยแบบยูแบบวันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนี่เหนื่อยไปทำไมวะผมกลับรู้สึกว่าผมเพิ่งจะเริ่มต้นเองเพราะว่าผมไม่ได้มองแค่ประเทศเราหรือ region เราแต่เรากำลังมองทั้งโลกอยู่เพราะฉะนั้นเราอยู่ในจุด start แต่เรากำลังอยู่ใน timing ที่ดีและ position ที่ดีมากๆอันนี้คือความ enjoy ของผมในทุกๆงานคืออันนี้คือแนวคิดของผมคือพอเรามองภาพใหญ่ปุ๊บเรารู้สึกดีใจกว่าที่เราได้มีโอกาสได้ทำในระดับ international งั้นขออนุญาตไปที่ชั้นที่6ชั้นต่อไปอย่างที่ไปเล่าแล้วเพราะว่ามีเรื่องค่ายเนาะเรื่องแบรนด์อะไรต่างๆที่เป็นของไบเองเช่นเดียวกันกับ Cloud9 Entertainment ค่ะความรู้สึกที่ดีที่สุดในวันที่ตัดสินใจเปิดบริษัทเป็นยังไงบ้าง
ในวันที่ตัดสินใจอะรู้สึกว่าจะยากผมเลือกทางยากครับทุกคนจะบอกแต่ผมตลอดว่ามีทางง่ายให้เลือกเต็มเลยเป็นแฟนมีไปวันๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้มันก็ stable แต่เรา dead inside เข้าใจใช่มันมีช่วงที่มันจะมีช่วงที่เรากล่อมตัวเองว่าเอ้ยได้เงินก็ทำแล้วมันก็มีวันที่รู้สึกว่าเงินก็ไม่ได้ให้ผมออกไปทำงานแล้วเราทำอะไรต่อมันเหมือนเล่นเกมแล้วเราสมมติพูดแบบเห็นภาพคือสมมติเราน็อกแล้วแล้วเราอยากจะแค่ขยับไปเล่นโหมดที่มันยากขึ้นนะครับมันทำให้เราสนุกขึ้นก็ยังอยากลองทำเรามองไกลๆไปก่อนไปไม่ถึงเป้าก็ไกลอยู่ดีงั้นพาทัวร์หน่อยดีกว่าในฐานะบอสไบค์ครับพาทัวร์บริษัทแห่งนี้หน่อยว่าทำอะไรมีอะไรจริงๆเราตั้งใจจะเป็นเหมือนค่อนข้างที่ในหัวมีความเป็น360ประมาณนึงเลยครับคือณวันนี้ที่เราทำกันอยู่คือเราแบ่งผมแบ่งบริษัทเป็น2ก้อนเลยก้อนที่ทำงานอาร์ตไม่ว่าจะเป็นงานเพลงคอนเทนต์ต่างๆนู่นนี่นั่นคือเป็นพาร์ทเขาเรียกเป็นพาร์ทของ entertainment company อีกพาร์ทนึงมันคือพาร์ทของการเป็นเหมือนเอเจนซี่มันคือการที่มันจะมีเรื่องของ business เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นอย่างเช่นผมอยากที่จะทำงานที่แบบว่าสมมุติว่าผมมีน้ำขวดหนึ่งมีของอย่างหนึ่งผมวางผมอยากให้ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาแล้วแบบปั้งฉันอยากขายอันเนี้ยแบบคุณมีบริการอะไรบ้างผมก็จะบอกเลยผมมีศิลปินครับผมมีมิวสิกมาร์เก็ตติ้งผมทำโฆษณาให้คุณได้นะแล้วผมมีอีเวนต์ให้คุณก็ได้แล้วผมมีแบบเรามีด้วยความที่เรามีศิลปินในมืออะไรเงี้ยเราคือไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องขายแต่ตัวผมสามารถแมทชิ่งคุณให้กับใครก็ได้ที่เหมาะสมกับแบรนด์คุณพร้อมกับชิ้นงานที่เหมาะสมกับแบรนดิ้งของคุณณวันนี้ผมทำได้เท่านี้แต่ณวันนึงถ้าเกิดว่าแบบเราแข็งแรงขึ้นเราอาจจะขยายไปถึงมาร์เก็ตติ้งเอเจนซี่ก็ได้วางแผนโปรโมทให้คุณด้วยแต่ผมยังไม่มีความรู้มากพอที่วันนึงคุณอาจจะมาแล้วแบบมามีโปรดักต์มาเสร็จวางปั้งแล้วมีเงินมาก้อนนึงให้ผมทำการตลาดให้ทางก้อนผมอยากทำอย่างนั้นให้ได้อันนั้นคือสิ่งที่เราอยากทำแต่น่าจะอีกนานมากๆอะไรเงี้ยตอนนี้คือเอาชีวิตผมให้รอดก่อนเอาตัวผมคนเดียวให้รอดก่อนอันนี้คือเป้าหมายหลักตอนนี้แต่ว่าจริงๆภาพมันกว้างมากครับ DNA ของบริษัทแห่งนี้คืออะไรครับจริงๆ Cloud9 มี2ความหมายครับความหมายแรกคือสวรรค์ชั้น7ที่บอกก็คือผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาทำงานกับเราหรือว่าทีมเราเองก็ตามทำงานกันอย่างมีความสุขมีความสุขไม่ได้แปลว่าสบายนะทุกคนเห็นภาพตรงกันมีเป้าหมายร่วมกันทำงานอย่างมืออาชีพแล้วก็บรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้ซึ่งก็ตรงกับอีกความหมายนึงก็คือ Cloud9 คือแปลว่าเหมือนทะลุเมฆมาทุกชั้นจนไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้อันนี้คือ DNA ของเราก็คือว่าผมอยากให้ผมว่าความสุขการทำงานอย่างมีความสุขคือ1ต้องทำงานมืออาชีพเข้าใจลูกค้าซื่อสัตย์จริงใจคือทำงานกันแบบสภาพจิตใจดีครับหรือแม้แต่พนักงานของเราเองผมไม่เคยบอกว่างานจะสบายแต่ผมจะซัพพอร์ตให้ได้มากที่สุดที่จะทำให้พวกคุณอยู่ใน environment ที่มีความสุขอิ่ม1คือต้องอิ่มท้องเงินเดือนและสวัสดิการ2คือต้องอิ่มใจคือต้องเห็นเป้าหมายร่วมกันแล้วความโชคดีของเราคือเป้าหมายเราแม่งโคตรไกลเลยทุกคนเลยรู้สึกว่ามีไฟไปด้วยกันและผมไม่ใช่บอสที่นั่งบนรถเข็นให้คนลากผมเหนื่อยกว่าทุกคนผมคือคนที่วิ่งอยู่ข้างหน้าและโคตรเหนื่อยเลยเพราะฉะนั้นเวลาผมจะไม่อิดออดอะไรเลยเวลาที่ผมบอกทีมไม่ทำงานผมรู้สึกว่าผมก็เหนื่อยอยู่แล้วผมเหนื่อยกว่าแต่ว่าผมอยากให้พวกเราทุกคนไปร่วมกันแล้วมันไม่ใช่แค่เพื่อบริษัทจริงๆผมอยากซัพพอร์ตทุกคนในชีวิตหมายถึงว่ายังไม่มีเวลาได้คุยถึงขนาดนั้นแต่ว่าผมอยากจะรู้จริงๆเหมือนกันว่าแล้วพวกทุกคนคาดหวังอะไรในชีวิตตัวเองแล้วผมซัพพอร์ตอะไรได้บ้างไม่ใช่ในแค่ทีมหรือว่าศิลปินที่เข้ามากันก็ตามผมมีโอกาสได้คุยกับพี่ชายคนนึงที่เป็นชาวญี่ปุ่นครับเขาเริ่มต้นจากการเป็นศิลปินเหมือนกันณวันนี้เขาประสบความสำเร็จขนาดที่ว่ามีค่ายของตัวเองและมีธุรกิจมากมายเลยเป็นเครือข่ายใหญ่มากๆผมได้วิธีคิดนี้มาจากเขาเซ็นสัญญาศิลปินสักคนนึงเขาไม่ได้สนแค่ว่า3ปีที่ทำกับเขาคุณจะทำอะไรกันแต่เขาสนว่าแล้วหลังจากหมดอาชีพศิลปินคุณอยากทำธุรกิจอะไรเขาจะเป็น business developer ให้เป็น investor ให้เลี้ยงดูตัวเองให้ได้โดยที่ใช้ฐานเขาเรียกอะไรคุณจะกลายเป็นentrepreneurที่มีแฟนเบสอยู่แล้วคุณแค่ทำของดีๆให้เขาจริงใจลูกค้าพร้อมซื้ออยู่แล้วอันนั้นคือสิ่งที่แล้วผมรู้สึกว่ามันแบบภาพในอนาคตผมก็อยากที่จะมีขยายเครือข่ายไปเรื่อยอะไรเงี้ยอันนั้นคือCloud9 ค่ะ
Cloud9 ที่เกิดขึ้นในช่วงวัย25จะ26พาไปเจอตัวเองในพาร์ทอื่นๆอะไรบ้างผมเพิ่งรู้ว่าผมเพิ่งทำ MBTI อะไรเนี่ยครับคุณเป็นรหัสอะไรคะ ENTP ครับอ๋อจำไม่ได้แล้วอ่ะ ENTP คือแบบว่าเหมือนนักโต้วาทีครับเป็นแบบเมจิเชียนเป็นพวกแบบว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนจัดการอะไรไม่ได้เลยครับผมต้องการทีมผมเป็นคนผมฟุ้งมากผมจะแบบอยู่ดีคิดออกนี่ไปทำเลยนี่ไปทำเลยนี่ไปทำเลยคนอยู่รอบตัวผมจะเหนื่อยมากผมค่อนข้างคิดเป็นระบบผมค่อนข้างมองเห็นว่ามันจะต้องมีขาอะไรบ้างในการประกอบให้อย่างนึงมันสำเร็จได้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามครับแล้วก็มันพูดเก่งครับพูดเก่งขึ้น ENTP คือเป็นตัวใหญ่คือเหมาะกับการเป็นเหมือนผู้ประกอบการครับโอเคคือเขาเรียกอะไรคุณไม่เรียบร้อยจริงๆผมแบบเป็นเหมือนเป็นแบบ ADHD อ่อนๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแต่ว่าเขาจะมีวิชั่นแล้วก็ทำอะไรเร็วแล้วมันทำให้เหมือนมันสามารถเติมแพชชั่นให้กับคนอื่นได้อันนี้คือ ENTP อะไรเงี้ยมันทำให้ผมได้รู้ว่าจริงๆหรือว่าสิ่งที่ผมรู้สึกคือผมเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเป็นผู้นำได้แล้วก็รู้ตัวได้ว่าต้องการทีมที่ดีมากๆเพราะว่าเป็นคนจัดการอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยที่รู้จักตัวเองมากขึ้นเราได้แง่แบบการนั่งเป็นบอสการแบบเป็นบริหารจัดการอะไรเงี้ยเฮ้ยมันมีเรื่องนึงที่เฮ้ยเราไม่คิดเลยว่าเราจะทำได้แต่แบบเฮ้ยเราทำได้ว่ะพอเรามาทำCloud9อะไรเงี้ยจริงๆผมมาเป็นบอสตั้งแต่ทำแอสโตแล้วผมทำแอสโตมาเกือบ2 ปีแล้วมันคล้ายๆกันโอเคแต่ว่าตอนนี้มันจริงจังมากขึ้นเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นตรงกับผมหมายถึงว่าถ้าผมแค่ป่วยพับไปหรือว่ามันมีความเป็นมันยังมีความเป็น personal brand ประมาณนึงหมายถึงว่ามันขึ้นตรงกับตัวผมมากๆนะวันนี้มันทำให้เราต้องรับผิดชอบรอบคอบกับตัวเองมากขึ้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่ก็รู้สึกว่าแต่พอมาทำเองก็รู้สึกว่าก็ทำได้แต่แค่ว่ารู้สึกว่าก็ยังต้องการทีมมากกว่านี้ยังต้องการโฟลว์ที่ดีกว่านี้ซิสเต็มที่ดีกว่านี้รู้สึกว่าแต่เพิ่งคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบน่าจะเป็นคนที่แบบเกิดมาแล้วแบบมีสกิลในการแก้ปัญหาอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเวิร์กครับแต่มันเป็น good problem นะหมายถึงว่าการแก้ซิสเต็มหรือการวางทีมหรือการทำอะไรก็ตามให้มันโฟลว์ไปได้มันง่ายกว่าการหาลูกค้าเหมือนเรามีเบสรออยู่แล้วแต่ว่างานของเราคืองานแก้ปัญหาตอนนี้ผมรู้สึกว่าฉันก็เป็นนักแก้ปัญหาประมาณนึงหรือว่าเด็กๆสร้างปัญหาเยอะก็ไม่รู้แล้วแก้บ่อยก็เลยแบบว่ามีสกิลแก้ปัญหามาแต่เด็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทีมที่ดีในสายตาบอสต้องเป็นแบบไหนผมทำงานกันแบบครอบครัวประมาณนึงหมายถึงว่าผมค่อนข้างกันเองผมไม่เจ้ายศเจ้าอย่างไม่ได้แบบว่าผมอยากให้คุณ respect ผมในเวลาทำงานในฐานะบอสแต่แอนดูผมเหมือนน้องในตอนที่เราอยู่ด้วยกันคิดออกป่ะครับคือตอนทำงานผมไม่ได้เล่นแต่ว่าไม่ทำงานแล้วเราเล่นกันได้เลยแล้วความเอ็นดูมันมาพร้อมกับมัน drive คนได้มากกว่าแค่รู้จักกันแบบคนทำงานนะแล้วผมก็อยากจะแบบเติบโตและมีไฟที่อบอุ่นพอที่จะทำให้ทุกคนแบบมีชีวิตที่ดีไปด้วยกันเลี้ยงดูทุกคนได้อะไรเงี้ยแต่ว่าณวันนี้มันเป็นช่วงสตาร์ทมากๆคือผมก็ยังอยู่ในช่วงเปราะบางเอาตรงๆทุกอย่างมันกำลังเริ่มมันกำลังอยู่ในช่วงเปราะบางมากก็มันอาจจะเขาเรียกอะไรครับผมอาจจะยังทำให้ทุกคนได้ไม่เต็มที่ผมมีของตัวเองเยอะมากๆแต่ผมเชื่อวันนึงที่ผมแข็งแรงขึ้นผมมีเวลามากขึ้นผมอยากจะตอบแทนทุกคนที่พาผมไปที่เป้าหมายนั้นยอดเยี่ยมสุดท้ายอีกนิดนึงอยากให้แนะนำหรือว่ารีวิวผลิตภัณฑ์ศิลปินเบอร์แรกในCloud9คือผมเหรอก็คือคุณเองโอเคคนนี้ทำอะไรยังไงได้บ้างคะสมมติว่าลูกค้ากำลังจะเข้าคืองานขายตัวเองจริงๆไม่ใช่งานผมเอาตรงๆก็เรามีทีมขายแต่ว่าการผมจริงๆนะหมายถึงว่าในฐานะบอสคืออย่างที่บอกแต่แรกครับทำยังไงให้ทุกคนจะมีไฟในการทำงานและอิ่มปากอิ่มท้องอิ่มใจนั่นงานผมขายไม่เก่งสู้ทีมขายหรอกแล้วผมก็ทำเว็บไม่เก่งเท่าทีมออนไลน์แล้วผมก็ตัดวิดีโอไม่เก่งเท่าคนตัดวิดีโอแล้วผมก็ถ่ายรูปไม่เก่งเท่าคาเมราแมนแล้วผมก็คิดไม่ได้รอบด้านเหมือนเมเนเจอร์แล้วผมก็ไม่ได้มีครีเอทีฟเยอะเท่าอาร์ตใดโอเค
งานหลักผมจริงๆคือทำไงให้ทุกคนทำงานร่วมกันแล้วแบบมันเป็นไปข้อได้ดีต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราเป็นใช่นั่นคืองานเรานั่นคืองานของแบบผู้ประกอบการผมว่าแต่ว่านั่นแหละผมเลยรู้ว่าผมทำอะไรเองไม่ได้ทุกอย่างผมเลยต้องการทีมโอเคเช่นนั้นศิลปินคนนี้เขาดื้อไหมคะดื้อครับที่สุดเลยครับดูแลยากไหมคะเออผมว่าถ้าผมมีเด็กแบบตัวเองผมคุยกับมันได้อืมหมายถึงว่าเขา ดิวได้เขามีความคิดเป็นของตัวเองและแต่เขาจะจบเลยถ้าเหตุผลคุณดีมากพอแต่คุณต้องให้เหตุผลที่ดีมากพอกับเขาเพราะว่าต่อให้เขาถ้าเขาไม่ทำเขาจะมีเหตุผลให้คุณเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ทำชนะเขาสิใช่แล้วมันก็จะมีคนมนุษย์ที่ชนะผมอยู่หลายคนเหมือนกันในทีมผมต้องการคนแบบนั้นมากๆครับผมจะบอกทีมผมตลอดว่าอย่ากลัวที่จะบอกผมผมต้องการคนบอกผมไม่อยากไปเป็นโตไปเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรด้วยเลยมีอะไรให้เตือนให้บอกกันแต่ผมฟังไม่ฟังผมเชื่อไม่เชื่อเรื่องของผมนะแต่บอกมาก่อนและอย่าน้อยใจด้วยใช่แต่ผมก็มีเหตุผลของผมเหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดจะขายงานแม้แต่เรื่องขายงานเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องมีความคิดเห็นเรื่องงานบอกมาเลยขอให้แชร์อย่าเหนื่อยที่จะแชร์แต่ก็อย่าเหนื่อยที่จะโดนปฏิเสธเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่ผมว่าผมจะไม่ฟังมันก็อยู่ว่าคุณมีพอยต์หรือเปล่าแสดงว่าเราโดนมาเยอะนะเราโดนน้อยใจมาเยอะใช่ไหมคะใช่ครับผมว่าจริงๆอย่างหนึ่งที่รู้สึกของ ENTP คือคุณมองเป้าหมายเป็นหลักคุณไม่ค่อยมีผมยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ขนาดเรื่อง feeling ยังใช้สมองคิดอะแล้วบางทีเราลืมไปว่าไอการวิ่งของเรามันทำให้คนรอบตัวเจ็บปวดแค่ไหนแต่ว่าผมก็จะวิ่งอยู่ดีแต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำคือทำยังไงให้โครงสร้างมันแข็งแรงขึ้นมีทีมที่มากพอขึ้นระบบดีขึ้นทุกอย่างเพื่อให้มันวิ่งได้เต็มกำลังไปที่ผมอยากได้แบบที่ทุกคนไม่โหลดจนเกินไปแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปผมกำลังทำสิ่งนั้นอยู่แต่ตอนนี้คือแบบลากเลือดครับโอเคผมบอกเลยว่าลากเลือดน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วค่ะสวรรค์ชั้นที่7เนาะนั่นก็คือเรื่องชวนใบคุยเรื่องรอยสักแล้วก็ความหมายของมันนิดนึงตอนนี้อัปเดตหน่อยมีกี่ลายแล้วตอนนี้มี5ครับตอนนี้มี5มีตรงนี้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 ใบเป็นคนที่ไปออกหลายๆรายการเนาะก็จะพูดถึงความหมายมันคือการสักมันสำหรับใบมันต้องมีความหมายหมดเลยครับใช่2ลายนี้ที่เพิ่มขึ้นมา2ลายนี้มาพร้อมกัน2ลายนี้มาตอนที่รู้สึกตกตะกอนกับชีวิตตัวเองได้ประมาณนึงว่า way of living ของเราคืออะไรคือ direction ของชีวิตอะไรคือ core ของชีวิตเราที่เราจะใช้เป็นเครื่องนำทางค่ะทางขวาผมมีเป็น sign อยู่4อันมันมี love happiness ค่ะมันมี peaceful มันก็มี music คือผมชอบความรู้สึกของความรักมากครับใช่แล้วมันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วผมก็ชอบแล้วผมก็อยากไปทางชีวิตผมอยากจะอยู่แบบสงบสุขหมายถึงว่าผมคือสงบสุขไม่ได้แปลว่าไม่เหนื่อยหรือแบบไม่สู้แบบอะไรมันหมายความว่าเราไม่ได้อยากตีกับใครเลยหรือเราไม่ได้อยากแบบแข่งอะไรใครเราแค่อยากไปในเป้าหมายของเราแบบราบรื่นความสงบสุขของผมมันคือความราบรื่นในชีวิตนะครับผมถ้าผมตัดสินใจอะไรบางอย่างผมไม่อยากให้มันมาขัดขวางความสงบสุขหรือว่าความสุขหรือว่ามาทำลายความรักของผมในการตัดสินใจของผมอะไรพวกเนี้ยบางเขาเรียกอะไรมันเหมือนเป็นมีการเตือนตัวเองประมาณนึงแต่ยังทำได้ไหมก็ยังทำไม่ค่อยได้บางทีก็แบบแม่งเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องก็ได้นะทำอย่างเงี้ยแต่ก็บางทีก็ห้ามตัวเองไม่ได้แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมิวสิกมันเป็นแพชชั่นของผมมากๆแล้วผมรู้สึกว่าผมแยกขาดจากมันไม่ได้มันเป็นส่วนเติมเต็มอีกอย่างในชีวิตค่ะ4อย่างใช่ครับอันนี้คือเหมือน way of living เป็น4อย่างที่เราคอนเซิร์นอีกข้างนึงผมเขียนว่า discreet ก็คือแต่ถ้ามึงอยากจะอยู่กับ4อย่างนี้มึงต้องรอบคอบนะอะไรเงี้ยนี่คือรอยสักที่เจ็บปวดที่สุดของผมเพราะทำไม่ได้สักแล้วรู้สึกว่าแบบทำไม่ได้มึงสักทำไมวะหมายถึงว่าแต่ว่าก็ผมว่าก็มีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่สาวคนหนึ่งเมื่อกี้เลยก็คือประกบนะครับประกบบอกผมว่าก็นั่นแหละมันเจ็บปวดณวันนี้แต่มันก็เป็นเครื่องเตือนใจเราแต่ณวันหนึ่งมันจะตามวัยมันจะทำให้เรามันจะกลายเป็นรอยสักที่เราภูมิใจกับมันแต่ณวันนี้คือเจ็บปวดเหลือเกินเพราะว่าก็ยังเด็กแล้วก็ยังตัดสินใจอะไรยังคึกขนองยังใจร้อนแล้วก็ยัง
ยังทำอะไรที่รู้ว่าไม่ควรทำแล้วก็ยังทำอยู่ แต่ก็ไม่ได้คิดจะลบไม่ลบแน่นอนครับผมไม่คิดจะลบอันไหนเลยที่สักลงมาในร่างกายยังมีเพิ่มเติมมีไหมคะตรงไหนมีอันนี้ครับอันนี้ผมสักเป็นแบบโนอินซีครับอันนี้เริ่มสักตอนที่คิดจะเปิดบริษัทเองโนอินซีมี2ความหมายครับนกแปลว่า freedom ผมเป็นอิสระอย่างแท้จริงก็คือไม่อยู่ในกรอบของอะไรอีกแล้วแบบ you on your own ค่ะก็เลยมีนกมาตัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้ผมต้องเป็นลีดเดอร์ในทุกๆอย่างอาชีพตัวเอง your own company your fashion brand your family ทุกอย่างเราเป็นคนนำหมดเลยค่ะก็เป็นวาระโอกาสที่ดีที่จะมีอินทรีย์สักตัวหนึ่งอยู่บนร่างกายใช่อันนี้คือนกอินทรีย์ตัวนี้แล้วก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าคิดมานานแล้วแต่แค่ยังไม่กล้าทำแล้วเพิ่งรู้สึกว่าคงถึงวัยอันควรแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นกุหลาบสีดำตอนผมได้รับเล่น F4 ผมรู้สึกผมดีใจมากผมเป็นเกียรติมากอะไรเงี้ยแล้วผมแบบเป็นแฟนคลับ F4 แต่เด็กรู้สึกเป็นผลงานชิ้นที่อยากจะจารึกไว้ในร่างกายแล้วก็ไอ้เจ้าไทม์หรือว่าไอ้ตัว F4 มันมาจากคำว่า flower 4 มันคือดอกกุหลาบทั้ง4ดอกซึ่งไทม์คือกุหลาบสีดำอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมีกุหลาบสีดำสักดอกหนึ่งบนร่างกายเป็นแต่ว่าproud อะไรอย่างนั้นซึ่งในอนาคตก็จะต้องมีอีกแน่นอนมีเยอะเลยครับตอนนี้แบบ ตอนนี้ในหัวเราคิดถึงเมฆสักก้อนหนึ่งกับดาวเสาร์อะไรเงี้ยแต่ยังหาเมฆที่สวยไม่ได้แล้วก็ยังหาดาวเสาร์ที่ชอบไม่ได้คือดาวเสาร์คือ astro stuff ทรายมันคือดาวเสาร์ cloud nine คือเมฆแต่ยังหาอาร์ตที่ชอบไม่ได้แต่จะมีสักที่แน่นอนครับการสักกับไบท์มันเติมความหมายของกันและกันยังไงได้บ้างคะผมว่าร่างกายผมคือไดอารี่ของผมใช่แล้วผมก็ชอบรอยสักอยู่แล้วแล้วก็มันก็เหมือนแค่ว่าเราบันทึกเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวสำคัญจริงๆในชีวิตของเราลงไปบนร่างกายเราเพราะผมเป็นคนไม่จดไดอารี่ครับใช่แล้วก็แต่มันคิดออกจริงๆนะมันทำให้เราแบบก็คงเหมือนเป็นอีกพื้นที่เก็บความทรงจำนึงในรูปแบบของรอยสักอะไรแบบนั้นแต่ต้องสำคัญจริงๆเพราะแบบร่างกายก็มีอยู่เท่านี้ใช่มันไม่เหมือน Instagram ที่แบบว่าลงบ้านลงบอไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันแบบค่อนข้างสำคัญในเมื่อสักแล้วจะตั้งใจว่าจะไม่ลบมันก่อนสักไบท์ใช้เวลานานไหมคะไม่ครับเป็นคนใจร้อนโอเคบูวามสุดๆคิดว่าแบบโอเคสักจะไม่ลบก็คือแลกกับการที่ว่าเราคิดผมว่ากับมันอย่างนานอย่างดีหรือคิดนานไม่ได้แปลว่าดีไม่แน่ใจบอกเป็นคนคิดย้ำทำเหมือนกันครับมันเหมือนว่าอย่างนี้ดีกว่าครับผมว่าถ้าคือผมเวลาสักผมจะมีคอนเซิร์นเดียวคือผมเชื่อว่าคนเราเปลี่ยนอาร์ตตลอดเวลาวันนี้ผมชอบหน้าตามันตัวเนี้ยตอนนั้นผมชอบหน้าตามันนะตอนนี้ผมไม่ชอบแล้วโอเคแต่มันมีความหมายมากพอที่อยู่บนตัวผมเพราะฉะนั้นผมไม่เสียใจคือถ้าเกิดว่าความหมายมันมากพอผมก็มั่นใจที่จะทำมันอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องหน้าตาณวันนี้ผมก็ต้องไปสักอันที่ชอบแหละแต่ผมรู้ยังไงตอน50ผมก็ไม่ชอบหรอกเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าตั้งต้นคิดแบบเนี้ยมันถูกต้องนะคือเรารู้ว่าสักวันเราจะไม่ชอบมันอ่ะเราพอถึงวันนั้นสักวันผมจะเบื่อมันแน่นอนเราก็ 100% พอถึงวันนั้นเราก็จะไม่เป็นไรแต่มันมีความหมายมันคือไดอารี่ใช่ไหมครับเยี่ยมยอดโอเคไปต่อที่สวรรค์ชั้นสุดท้ายค่ะขอให้ไบช่วยแบบรีแคปเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเนาะผ่านเพลงผ่านบริษัทการทำงานผ่านการเข้าวงการบันเทิงหรือว่าชีวิตวัยเด็กอะไรเงี้ยค่ะสวรรค์ชั้นสุดท้ายไบคิดว่าหน้าตาของความสุขในนั้นในชีวิตของไบเองเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าปลายทางชีวิตผมมองตัวเองใช่ค่ะความสุขของการใช้ชีวิตแบบไหนในปลายทางหรือว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตในช่วงนี้ที่คิดได้อะไรเงี้ยค่ะอยู่เงียบๆกับครอบครัวภรรยาเคยอยากมีลูกแต่ตอนนี้ไม่ค่อยตอนนี้คือแต่ก่อนจะคิดในหัวตัวเองว่ายังไงชีวิตนี้ก็จะมีลูกแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าคือผมเชื่อว่าปลายทางชีวิตผมเพื่อนผมอาจจะเข้ามาแล้วก็ผ่านไปผมว่าไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดผมคือแม่ผมจะบอกตั้งแต่เด็กๆว่าคนที่อยู่กับมึงโดยตลอดสุดท้ายคือครอบครัวเขามีเพื่อนมาเยอะแยะวันนี้ก็แทบไม่ได้คุยกันเลยผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่เหลือเพื่อนแต่ผมแค่ไม่ได้ไปยึดติดกับมันแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าจะอยู่กับผมจริงๆเลยคือครอบครัวผมซึ่งก็คือคู่ชีวิตผมพ่อแม่พี่น้องผมไม่มีใครอยู่ยืนยาวตลอดเหมือนกันแต่ภาพที่ผมเห็นตอนบั้นปลายของผมคือผมอยู่กับภรรยาของผมไม่ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามแต่เป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของผมเป็นคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ทำให้เรามีความสุขพร้อมจะแชร์ experience ทุกอย่างไปด้วยกันกับเราแบบว่ามีบ้านริมมีบ้านแบบมีบ้านสวยๆทั้งหลังนึงมีแบบมีของทุกอย่างที่ชอบอยู่ในบ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงม้าเลี้ยงปลาเลี้ยงนกอะไรก็เลี้ยงไปแล้วก็มีความมั่นคงทางการเงินมีความมั่นคงทางการเงินอยากทำงานก็ทำไม่อยากทำก็นอนอยู่บ้านแล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกให้ได้มากที่สุดไปกินอะไรที่อยากกินหรือไม่อยากกินก็ตามไปลองกินไปลองแอคทิวิตี้ทุกอย่างไม่อย่างแบบผมเป็นมนุษย์ที่อยากจะลองทุกอย่างสักหนึ่งครั้งในชีวิตผมอยากจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งแล้วไปลองทุกอย่างด้วยกันแต่ทุกอย่างต้องใช้เงินใช่เนี่ยมีเพื่อนบ้านสวยๆเงินเที่ยวแล้วก็ตายแค่นั้นครับนั่นคือความสุขปั้นปลายผมยอดเยี่ยมคิดว่าจะเกษียณการทำงานของเราในสักกี่ขวบคะผมไม่อยากใช้คำว่าเกษียณอะไรกันผมจะใช้คำว่าเลิกวิ่งผมว่าผมจะเลิกวิ่งตอน35โอ้เร็วไปไหมเพราะตอนนี้ผมวิ่งเหนื่อยมากครับคือผมวิ่งแบบเพราะว่าผมเห็นตัวเองตอน35ว่าผมแบบผมไม่เลิกวิ่งคือมันต้องไม่มีอะไรมาทำให้ผมรู้สึกว่าแบบต้องไม่รู้สึกผิดกับตัวเองที่จะนอนอยู่เฉยๆ1 เดือนนะครับใน10 ปีผมจริงๆผมมีแพลนอะไรห่วยมากมายธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าใน10 ปีผมต้องเซตทุกอย่างให้เสร็จที่มันวิ่งด้วยตัวมันเองได้โดยที่ไม่ต้องนิดผมขนาดนั้นคือต้องมีทีมที่ดีต้องมีโครงสร้างที่ดีมีเพื่อนที่ดีอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบทุกอย่างมันรันไปได้ด้วยตัวมันเองแล้วก็ผมก็จะดูมันอยู่ห่างๆผมอยากที่จะนอนอยู่ชายหาดอีกขอบนึงของโลกหรืออะไรก็ตามแล้วแบบว่าแค่แบบอันนั้นคือความฝันของผมก็เปลี่ยนจากวิ่งมาเดินบ้างนอนบ้างแต่ถ้าวันไหนอยากจะวิ่งก็จะลุกขึ้นมาวิ่งแต่คือทุกอย่างมันต้องไม่ถูกกดดันแล้วมันต้องdrive ด้วยความสุขตอนนี้มันคือมีความ drive ด้วยหน้าที่เพราะว่าเรายังไม่ถึงจุดที่หยุดวิ่งได้ในความคิดของตัวเองอะไรเงี้ยขอบคุณไปมากเลยเยี่ยมมากเลยคือ7 พาร์ทก็เอาจริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังเนาะว่ามาเจอใบครั้งแรกแล้วก็หลายๆเรื่องก็คือดีใจมากที่ใบตอบคำถามอย่างซื่อตรงจริงใจแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะสัมผัสได้ในจุดนี้เหมือนกันแล้วก็ฝากใบใน Cloud9 ใช่ไหมคะ Cloud9 Entertainment ฝากใบด้วยทุกพาร์ทเลยครับจริงๆเดี๋ยวมีอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะทำก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฝากซัพพอร์ตกันไปยาวๆครับผมตั้งใจทำกับสิ่งที่ผมทำมากๆคิดว่าทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นผมอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันผมก็จะตั้งใจทำงานต่อไปครับแล้วก็ฝากรายการสัมภาษณ์ด้วยนะคะมารอดูว่า EP หน้าเราจะคุยกับใครอีกนะคะวันนี้เราไปละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ